สวัสดีครับคลิปนี้มีแบตเตอรี่ ECTA รุ่นใหม่แต่ว่าสเปคเดิมมารีวิวชมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ECTA 1.5 โวลต์ AA LR 3,000 มิลลิแอมป์นะครับเยอะมากเยอะกว่าชุดที่แล้วอีกนะครับชุดที่แล้ว 2,500 มิลลิแอมป์นะตัวนี้เต็มเลย 3,000 มิลลิแอมป์นะครับสูงที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะ 3,000 มิลลิแอมป์เป็น USB-C นะครับชาร์จ Dual Modeชาร์จด้วยเครื่องชาร์จก็ได้หรือจะเป็น USB-C ก็ได้ผมมี USB-C 4 พอร์ต ECTA ตัวนี้ก็น่าจะสะดวกดีนะครับสเปคตัวนี้ 3,000 มิลลิแอมป์เขาบอกว่าเป็น long lasting run time นะครับใช้ได้ยาวนานเป็น recharge by USB-C หรือไม่ก็ชาร์จเจอร์นะครับตัวนี้เป็นรุ่นคล้ายกับรุ่นที่แล้วเมื่อผมรีวิวไปก่อนอันนี้นานๆเลยนะครับเขาออกแบบใหม่เป็นสีใหม่ค่อนข้างสวยนะเป็นน้ำเงินเข้มนะครับตัวนี้ก็เป็น USB-C Rechargeable Lithium Ion Battery ตัวนี้เป็น Lithium Ion นะครับ 1.5 โวลต์ เป็นขนาด AA หรือ 2A นะครับข้อดีของแบตเตอรี่รุ่นนี้ก็คือสามารถชาร์จได้ 2 แบบนะครับ USB-C ก็ได้หรือจะเป็นเครื่องชาร์จก็ได้ผมก็สามารถชาร์จด้วย USB-C แบบนี้เวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกดีครับผมสามารถพกแผงชาร์จที่เป็นช่อง USB-C ก็สามารถเสียบได้ทั้ง 4 ก้อนนะครับแต่ก็ต้องใช้หัวชาร์จ 2 แอมป์ขึ้นไปนะครับเขาดึงไฟก้อนละ 0.5 แอมป์หรือว่า 500 มิลลิแอมป์นะครับก็พอดี 2 แอมป์ขึ้นก็ได้หมดอยู่แล้วเคยทดสอบแล้วเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วก็ใช้ได้นะครับสามารถที่จะจ่ายไฟให้4ก้อนได้สบายๆกินไฟโดยประมาณก็คือ 2 แอมป์นะครับ5 โวลต์ 2 แอมป์โอเคนี่นะครับก็ชาร์จได้แบบนี้ก็ได้หรือถ้าคุณมีเครื่องชาร์จไม่ว่าจะเป็น ECTA L4 หรือ L8 L8 Pro แบบนี้ก็ใช้งานได้นะครับสามารถที่จะชาร์จได้ทุกเครื่องของเขาเลยนะครับอย่างของผมมีหลายเครื่องก็สามารถชาร์จ4 ก้อน 8 ก้อนได้พร้อมๆกันเลยตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จที่อิสระนะครับไม่ขึ้นตรงต่อกันสามารถที่จะสลับชนิดแบตเตอรี่ก็ได้นะครับชนิดแบตเตอรี่เนี่ยไม่เกี่ยวสามารถที่จะลิเธียมไอออนสลับกับนิกเกิลเมทัลไฮไดร์ 1.5 1.2 หรือคนละไซส์ก็ได้ไซส์ 3A ก็ได้ตัวนี้ถือว่าอเนกประสงค์มากๆเคยรีวิวทดสอบไปแล้วนะครับถือว่าไม่แพงเลยนะตัวนี้คุ้มสุดแล้วในตลาดตอนนี้นะครับราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ก็ถือว่าสเปคประสิทธิภาพวัสดุดีไม่ร้อนด้วยนะครับตอนนี้ก็ชาร์จก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับผมสามารถที่จะชาร์จจนเต็มแบบนี้แล้วก็เอาไปทดสอบเดนก็ได้แต่ผมจะใช้ ECTA VX4 เครื่องนี้ทดสอบประจุไปด้วยนะครับผมก็จะทดสอบการเก็บประจุแล้วก็การคายประจุด้วยเครื่อง ECTA VX4 เช่นเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องของเขาเลยนะจะเป็นโหมดการเกรดดิ้งนะครับก็คือชาร์จจนเต็มดิสชาร์จแล้วก็ชาร์จจนเต็มอีกรอบนึงแล้วก็วัดประจุว่าเขาสามารถจ่ายประจุออกมาได้เท่าไหร่ด้วยเครื่องนะครับโอ้โหเหลือเชื่อมากครับผ่านมาทั้งหมดก็ตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้15 ชั่วโมงกว่าๆนะครับตอนนี้การทดสอบแบตเตอรี่ก็จบแล้วประจุอยู่ที่ 3,366 3,279 3,319 แล้วก็ 3,175 นะครับเกินมาตรฐานเกินสเปคทุกก้อนนะครับน้อยสุดก็เกินมา 5%มากสุดก็เกินมา 10% นะครับถือว่าเยี่ยมเลยกับแบตเตอรี่ ECTA รุ่นนี้เป็นรุ่นที่จ่ายไฟกลางๆไม่ได้จ่ายเร็วนะแต่จ่ายเยอะจ่ายนานนะครับเอามายืนยันให้ว่า ECTA รุ่นนี้ LR 3,000 มิลลิแอมป์ถือว่าทำงานได้ดีใช้งานได้ดีชาร์จ USB-C ก็ได้ชาร์จแบบเครื่องชาร์จก็ได้เป็น Dual Charge Mode นะครับก็เยี่ยมเลยตามนี้ครับ